นี่คือสิ่งที่ผมเฝ้ารอมานานมากแล้วนะครับว่าเมื่อไหร่จะมีคนทำอะไรแบบนี้ออกมาขายสักทีนะครับแล้วก็ในที่สุดมีมาจนได้นะครับนี่คือพัดลมไอเย็นจากแบรนด์ฟูลินั่นเองนะครับอย่างที่ชื่อเขาบอกเลยนะครับว่านี่คือพัดลมที่เป็นพัดลมไอเย็นดังนั้นเนี่ยมันต้องมีอะไรบางอย่างที่สามารถสร้างความเย็นให้กับตัวพัดลมได้ใช่ไหมครับแล้วก็เป่าลมออกมาให้มันโดนหน้าเราอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก่อนอื่นเนี่ยผมต้องเล่าก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยอุปกรณ์ที่เอาไว้สร้างไอเย็นในโลกนี้เนี่ยที่มันเป็นไซส์พกพาเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะซึ่งมันไม่ใช่อะไรที่ไหนไกลนะครับมันคือสิ่งนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยผมขอหยิบออกมาจากกล้องที่ผมกำลังถ่ายอยู่เลยนะครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นเซมิคอนดักเตอร์สร้างไอเย็นของการคูลิ่งมือถือนะครับคือมันมีหลายยี่ห้อมากๆเลยนะที่มันจะเป็นอุปกรณ์ประมาณว่าแบบมันจะมีพัดลมด้านในเล็กๆนิดนึงอ่ะแต่ว่าพัดลมนั้นอ่ะไม่ได้ใช้เพื่อเป่าให้เกิดความเย็นนะครับแต่มันจะเป็นการเป่าเพื่อทำให้วงจรด้านในมันมีการถ่ายเทความร้อนแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะว่ามันจะมีความเย็นระดับที่ถ้าเกิดเรานิ้วแตะๆดูปั๊บเนี่ยมันจะเห็นเป็นไอน้ำเกาะเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดผมวางไว้เรื่อยๆแบบนี้นะโดยที่ผมไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลยเนี่ยไม่ได้เอามันไปแปะกับพื้นผิวอะไรอ่ะมันจะเป็นหยดน้ำแบบไหลออกมาติ่งๆเลยอ่ะดังนั้นอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมันมีอยู่แล้วก็โดยส่วนมากเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเอาไปใช้กับการคูลิ่งมือถือหรือว่าเอาไปทำให้วัตถุบางอย่างมันเย็นอย่างนี้เพื่อนๆลองดูนะถ้าเกิดเรานิ้วปาดไปเนี่ยอันนี้คือไอน้ำเริ่มเกาะแล้วนะครับมันเย็นมากๆซึ่งผมอ่ะใช้งานมันนานมากๆแล้วเดี๋ยวขอติดกลับไปที่ iPhone ก่อนซึ่งอย่างที่บอกไปผมใช้งานมาพักหนึ่งละแล้วก็รู้สึกว่ามันจะดีไหมถ้าเกิดมีคนเอาอะไรแบบเนี้ยมาทำเป็นอุปกรณ์ที่แบบมันอยู่กับพัดลมคือใส่ไอตัวชุดสร้างไอเย็นแบบนี้สัก 4-5 ตัวไปในพัดลมเลยแล้วก็เสียบไฟเข้าไปนะครับคือโอเคใช้พลังงานเยอะพลังงานน้อยนี่ไม่ว่ากันละซึ่งถ้าเกิดจะใช้เยอะก็ไม่แปลกแบตจะหมดเร็วไม่ซีเรียสนะครับขอให้มันเย็นได้แล้วก็เดี๋ยวผมหา power bank มาเสียบเอาเองแต่ขอให้หลักการทำงานเนี่ยมันคือเป็นการสร้างไอเย็นแล้วเอาพัดลมเป่าออกมาเมื่อไหร่มันจะมีสักทีจนสุดท้ายนะครับเพื่อนๆตัวนี้มันมาแล้วนะครับก็คือมันหลักการเดียวกันเลยไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นแผงที่เอาไว้สามารถทำไอเย็นได้แล้วก็พัดลมด้านหลังเนี่ยก็มีหน้าที่เป่าลมออกมานะครับซึ่งวิธีการใช้งานเนี่ยง่ายๆเลยนะครับมันก็จะเป็นพัดลมหน้าตาแบบนี้เรียบๆง่ายๆนะด้านหลังก็จะมีตะแกรงที่เอาไว้กันลมกันนิ้วเราแย่เข้าไปนะครับตะแกรงก็ค่อนข้างจะเล็กนะอันนี้เด็กเล็กใช้งานได้นะครับนิ้วไม่แย่เข้าไปแต่ว่าที่ต้องกลัวมีอย่างเดียวคือเรื่องผมถ้าเกิดใครผมยาวเป็นสาวๆผมยาวเนี่ยมีโอกาสที่ผมจะหลุดเข้าไปแล้วก็โดนดูดได้ง่ายๆนะครับอันนี้ระวังนิดนึงแล้วก็มีที่ชาร์จ USB Type C มาแบตก็ 3,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไม่นานมากก็เต็มละนะครับซึ่งโหมดในการใช้งานเนี่ยจะมีด้วยกันหลักๆเนี่ย2โหมดแรกเนี่ยคือโหมดพัดลมนะครับมี3ระดับก็คือระดับเบอร์1แบบนี้กดปั๊บอันนี้เบอร์1นะครับเนี่ยมันก็จะเริ่มเป่าละอันนี้ถ้าเกิดใครที่ใส่หูฟังอาจจะได้ยินเสียงอยู่บ้างนะครับเสียงไม่ได้ดังมากแล้วก็ลมเนี่ยถือว่ายังไม่ได้แรงมากแต่ว่าโหมดนี้เนี่ยมันจะเริ่มทำไอเย็นแล้วก็มีการเป่าไอเย็นออกมาประมาณหนึ่งละนะครับแล้วก็เบอร์2อันนี้พัดลมก็จะแรงขึ้นซึ่งเบอร์2เนี่ยก็ถือว่าแรงระดับหนึ่งแต่ว่ามันจะไม่สามารถเทียบเท่ากับไอตัวที่แบบเป็นพัดลมจิ๋วๆที่มันเป็นพัดลมเทอร์โบที่เราฮิตกันในตอนนี้อาจจะเทียบกันไม่ได้นะครับอันนี้คือเรียกว่าอยู่ในระดับพัดลมมาตรฐานทั่วไปแต่ว่าตอนนี้จะรู้สึกได้แล้วว่ามันมีไอเย็นบางอย่างออกมาจากตัวพัดลมนะครับแล้วก็เบอร์3อันนี้แรงสุดเลยซึ่งโดยการใช้งานในที่ outdoor ส่วนมากจะเปิดเบอร์3ตลอดเพราะว่ามันก็เป็นความแรงที่พอจะรู้สึกถึงไอเย็นแล้วก็ทำให้เราสบายขึ้นได้มากๆละนะครับซึ่งความเย็นที่เกิดขึ้นถ้าถามว่าระดับไหนต้องบอกว่ามันเย็นขึ้นประมาณสัก2-3 องศาประมาณนี้นะคือแน่นอนถ้าเกิดเราเอาไปในที่ที่แบบมันร้อนมากๆนะครับคือด้านนอกระอุเลยเนี่ยไอ้พัดลมเนี่ยจะช่วยได้ประมาณนึงแต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบโหเย็นฉ่ำเหมือนกับอยู่ในห้องแอร์แบบนั้นนะครับคือด้วยความที่มันก็เป็นไอเย็นที่มันระเหยออกมาแล้วก็ไอ้ตัวพัดลมเนี่ยมันก็เป่าลมออกมาแต่แน่นอนจังหวะที่มันเป่าลมเนี่ยมันจะดูดลมที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเข้ามาด้วยเพื่อพ่นออกมาด้านหน้าใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเกิดด้านนอกมันร้อนมากๆนะมันก็จะโดนลมร้อนที่มันดูดเข้าไปเนี่ยหักล้างกันกับไอเย็นที่มันปล่อยออกมาประมาณนึงก็คือจะสูญเสียความเย็นไปพอสมควรดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดในที่ที่มันร้อนจัดๆเลยเนี่ยเราจะรู้สึกได้นิดหน่อยว่ามันเย็นขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ได้เย็นจัดขนาดที่เหมือนกับเปิดแอร์อะไรใดๆนะครับหรือแม้แต่เอาไปเทียบกับพวกพัดลมไอเย็นที่แบบเป็นตู้ใหญ่ๆแล้วก็มีช่องใส่ถาดน้ำแข็งลงไปนะครับมีไอน้ำจริงจังอันนั้นก็ไม่ได้นะอันนั้นจะเย็นกว่าแน่นอนเพราะว่าอันเนี้ยมันก็ค่อนข้างเล็กนะครับแต่ทำให้เราสบายขึ้นได้ไหมต้องตอบว่าทำให้เราสบายขึ้นได้จริงนะคือต้องบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยดีกว่าพัดลมธรรมดาทั่วไปแน่ๆนะครับคือถ้าเกิดเอามาเทียบกัน2อันตัวซ้ายคือตัวไอเย็นตัวขวาคือตัวปกติที่ความแรงพัดลมเท่าๆกันนะเราจะรู้สึกได้เลยทันทีว่าไอ้นี้เย็นกว่าแบบมีนัยยะประมาณนึงเลยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะคือก็ไม่ได้หนาวสั่นไม่ได้เย็นเวอร์ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าต้องเลือกระหว่างตัวธรรมดากับตัวไอเย็นผมเลือกไอเย็นก่อนแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ามันมีข้อได้เปรียบเรื่องความเย็นที่มันมาเติมให้เราประมาณหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือโหมดในการเป่าพัดลมทั่วไปส่วนอีกโหมดหนึ่งน่าสนใจมากก็คือ
ถ้าเกิดเราเปิดพัดลมไปเรื่อยๆปั๊บเนี่ยไอ้3 สเต็ปแรกเนี่ยมันจะเป็นความแรงนะครับก็คืออันนี้1ความแรงเบอร์1ปุ๊บความแรงเบอร์2ปุ๊บความแรงเบอร์3นะครับแล้วถ้าเกิดเรากดอีกทีนึงเนี่ยมันจะไม่ใช่การปิดพัดลมนะมันจะเข้าสู่โหมดที่2ทันทีนะครับหรือว่าจริงๆก็คืออยู่ที่ระดับความแรงเบอร์4กดปั๊บเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะยังติดอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือพัดลมเนี่ยมันจะกลับไปเป่าเบาๆอีกครั้งพอๆกับตัวโหมดที่1แต่สิ่งที่มันจะตามมาคือตรงนี้เพื่อนๆตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นเซมิคอนดักเตอร์ที่เหมือนกับไอตัวคูลิ่งตัวเกมเมื่อกี้ทันทีเลยอะสังเกตดูนะว่าเนี่ยเริ่มมีไอ้น้ำมาเกาะแล้วนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยเย็นมากๆนะครับคือเย็นเจี๊ยบเลยเนี่ยเวลาจับปั๊บนะคือแทบจะเป็นละอองน้ำแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยลองดูนะฮะคือละอองน้ำเริ่มเกาะละนะครับเริ่มเย็นมากอันนี้คือเย็นแบบเย็นมากๆเลยนะครับระดับเดียวกับเพื่อนๆเอานิ้วไปจับตู้เย็นที่แบบปิดมานานมากๆแล้วอะคือเย็นเลยอะซึ่งไอ้ตรงนี้แหละเป็นจุดที่น่าสนใจมากก็คือจังหวะที่เราออกไปอยู่ในที่ที่มันร้อนมากๆเพื่อนๆเราสามารถเปิดโหมดนี้นะครับแล้วก็เอาไอ้ส่วนเนี้ยที่มันเย็นๆน่ะไปเกาะตามผิวเราแบบนี้นะครับไปแตะเอาไปแช่ไว้ซึ่งเราสามารถเอาไปแตะตรงคอได้แตะตรงส่วนที่แบบมันร้อนมากๆเพื่อระบายอากาศได้นะครับแล้วมันก็จะมีพัดลมเป่ามาเบาๆเพื่อคลายความร้อนออกไปด้วยซึ่งตรงเนี้ยผมว่าเป็นอะไรที่ช่วยได้มากๆเลยนะแต่ว่าความเย็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่ได้เย็นกัดผิวเรานะครับคือเวลาเรานิ้วจับอ่ะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเย็นแบบเว่อร์เลยเย็นขนาดที่ว่าอีกนิดนึงจะเหมือนน้ำแข็งอยู่แล้วนะครับความรู้สึกเราจะประมาณนั้นนะแต่ว่าพอเราแตะปั๊บมันก็จะเหมือนโดนความร้อนจากไอร่างกายเราอะดูดเข้าไปนิดนึงนะครับทำให้ความเย็นมันก็ไม่ได้เย็นอย่างที่เราคิดขนาดนั้นคือไม่ถึงขั้นน้ำแข็งอะแต่ว่าเย็นมากๆอะนะครับเย็นระดับที่ช่วยเราคลายความร้อนจากจุดนั้นได้ทันทีเลยนะครับซึ่งอันนี้เป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆเพราะว่าเวลาเราใช้งานจริงๆอะเวลาผมใช้นะสมมุติว่าผมไปอยู่เอาท์ดอร์ละหรือว่าพาลูกไปเล่นที่สวนไปที่แบบมันร้อนจัดๆนะครับผมก็จะหยิบอันนี้ไปด้วยใช่ไหมครับแล้วก็สเต็ปแรกเลยนะผมก็จะเปิดไปเบอร์4ก่อนเลยนะครับนั่งนับเอาพอเป็นเบอร์4เสร็จปั๊บเนี่ยผมก็เอาแตะตรงคอผมนะครับแช่ไว้ประมาณ15 วิ20 วิ30 วินะครับพอมันเริ่มเย็นปั๊บก็ย้ายจุดไปตรงต้นคอข้างหน้าบ้างไปตรงท้ายทอยด้านหลังบ้างไปตรงต้นแขนซ้ายไปตรงต้นแขนขวาไปตรงหน้าอกบ้างนะครับไปตรงนั่นตรงนี่ตรงหน้าผากคือย้ายไปเรื่อยเลยทุกๆ30 วิทุกๆ1 นาทีนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอตัวมันเริ่มแบบสบายแล้วเริ่มคูลแล้วก็กลับมาเปิดโหมดพัดลมเบอร์3ก็เป่าไปเลยนะครับเราก็จะได้ไอเย็นจากตัวพัดลมออกมาประมาณนึงนะครับก็เย็นสบายกันไปเลยแบบนี้ซึ่งต้องบอกเลยว่าภาพรวมแล้วเป็นอะไรที่เวิร์กมากอยากให้ลองกันจริงๆนะคืออันนี้ผมก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรใดๆมานะครับผมซื้อมาใช้งานเองนะแล้วก็เขาจะมีของแถมมาให้นะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจมากก็คือเป็นขาตั้งตอนแรกก็คิดว่าเป็นขาตั้งแล้วมีที่เกี่ยวแบบพวกเป็นสายไฟอะไรมาหรือเปล่านะครับแต่ว่าจริงๆอันเนี้ยมันคือขาตั้งที่เราสามารถใช้วางมือถือแล้วก็ดูไปด้วยได้เพื่อนๆคือคิดมาดีนะคือประมาณว่าแบบคุณก็นั่งดูละครไปนั่งดูซีรีส์ไปแล้วก็เป่าหน้าไปด้วยในตัวนะครับแล้วก็ไอตัวคอเขาเนี่ยสามารถหมุนได้นิดหน่อยไม่ได้เยอะมากนะอย่างเงี้ยคือมันจะมีเป็นจอยเป็นบอลจอยนิดนึงนะครับเงยได้เยอะประมาณนี้นะครับแต่ว่าบิดซ้ายบิดขวาเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับได้นิดหน่อยแต่ว่าเราก็สามารถบิดตรงนี้แทนได้นะก็ถ้าเกิดจะตั้งนะครับก็บิดตัวเครื่องเอาหรือว่าหามุมมาเอานู่นเอานี่มาเกยๆอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็แน่นอนสายไม่ได้นะครับอันนี้พัดลมบางอันมันจะมีระบบฟีเจอร์ที่แบบมันสายไปสายมาได้ละอันนี้ก็เป็นแฮนด์เฮลเอานะครับก็ไม่เน้นการสายเท่าไหร่ขาตั้งนี้ก็ดีมากนะผมว่ามันก็ได้ใช้งานจริงนะครับเวลานั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานคอมก็นั่งตั้งไปเลยนะครับแล้วก็เล็งใส่หน้าเราเลยซึ่งไอตัวเนี้ยมันจะแสดงประสิทธิภาพได้ดีมากๆเลยถ้าเกิดมันอยู่ในห้องแอร์ที่แอร์ไม่เย็นเพื่อนๆน่าจะพอเคยเจอสถานการณ์นั้นสมมุติว่าออฟฟิศแบบกำลังร้อนๆเลยนะครับด้านนอกแดดระอุมากและแอร์ออฟฟิศเอาไม่อยู่ไอ้ตัวนี้คือช่วยได้มากๆนะครับคือถ้าเกิดลมรอบๆมันไม่ได้ร้อนมากไอ้ตัวนี้จะแสดงศักยภาพความเย็นได้แบบอย่างเวอร์เลยนะครับแล้วเราจะรู้สึกแบบทันทีขึ้นมาอีกสเต็ปนึงว่าเฮ้ยมันเย็นขึ้นทันทีเหมือนมีแอร์มาเจาะหน้าเลยถ้าเกิดอยู่ในที่ที่มันเย็นประมาณนึงอยู่แล้วนะครับแต่ก็แน่นอนนะครับในการใช้งานในประเทศไทยเราก็อยากเอาไปใช้เอาท์ดอร์อยู่แล้วแหละมันก็จะเย็นขึ้นอย่างที่บอกไปประมาณนึงรู้สึกได้ถ้าให้เลือกก็จะเอามาใช้แหละแต่ก็ไม่ได้แบบเย็นกรี๊ดเป็นแอร์ขนาดนั้นเหมือนที่เราจินตนาการนะครับซึ่งสรุปเลยถามว่าถ้ามีตัวธรรมดากับตัวนี้เลือกตัวไหนที่ความแรงเท่ากันเอาตัวนี้นะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะแต่ถ้าเกิดมีพัดลมที่มีความแรงมากกว่าตัวนี้แบบสมมติ 2-3 เท่ายังจะเลือกอันนี้อีกไหมผมก็คิดว่าอาจจะยังเลือกอันนี้อยู่นะเพราะว่าฟีเจอร์มันต่างกันคือพัดลมที่มันแรงมากๆเวลาเราไปที่มันร้อนๆมันก็คือการเป่าเอาลมแรงอัดหน้าเราแต่อันเนี้ยต่อให้มันเบากว่าแต่ว่ามันมีไอเย็นจริงๆนะซึ่งถ้าเกิดมันแรงไม่พอเราก็แค่ขยับมาใกล้ๆหน้าเรานะครับยิ่งใกล้มันก็ยิ่งสูญเสียพลังงานน้อยก็ยิ่งทำให้เราเย็นขึ้นได้ง่ายกว่าซึ่งก็เป็นพัดลมตัวที่ผมว่าหลังๆมาผมน่าจะพกแค่ตัวนี้ตัวเดียวเลยเวลาไปนู่นไปนี่
เช่นพาลูกไปซาฟารีเวิร์โซนร้อนแบบนี้นะครับตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับเดี๋ยวลองดูส่วนแบตเตอรี่ต้องสารภาพก่อนเลยว่าตั้งแต่ใช้งานมายังไม่เคยปล่อยให้แบตหมดเลยเพราะว่าใช้งานทีนึงก็ไม่ค่อยเกินชั่วโมง2 ชั่วโมงซึ่งชั่วโมงนึงอยู่ได้นะถ้าเกิดไม่ได้เปิดแรงเปิดเร็วเย็นอะไรเวอร์ตลอดเวลานะครับแต่ว่าผมแนะนำเลยว่ายังไงใครที่จะใช้อันนี้นะคือพกแบตสำรองไปด้วยเลยครับเพื่อนๆคือเราไม่ควรจะปล่อยให้แบตมันหมดเลยอะถ้ามันหมดก็ชาร์จต่อเลยใช้งานต่อทันทีอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าเกิดได้ใช้ปั๊บแล้วมันหายไปปั๊บนะจะร้อนกว่าปกตินิดนึงด้วยซ้ำนะครับเพราะเราชินกับความเย็นละพอแบตมันหมดปั๊บแล้วเราอยู่ใช้ปั๊บเนี่ยแล้วมันยังร้อนอยู่โอ้โหมันเดือดร้อนเลยนะครับดังนั้นก็แนะนำพกแบตพกอะไรไปชาร์จให้มันเสร็จสับเรียบร้อยอย่าให้มันหมดใครที่อยากได้ก็ลองไปดูนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ800 บาทบวกลบไม่แพงมากนะครับราคาดีเลยหน้าตาก็ดูเรียบร้อยดีด้วยแล้วก็ใช้งานจริงเวิร์กนะครับอันนี้ฟันธงว่าใช้ได้จริงเย็นจริงมีไว้ดีกว่าไม่มีแน่นอนนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ